เทรดฟิวเจอร์คืออะไรแล้วเทรดยังไงมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับวันนี้พวกเรา Investor Network จะมาสอนวิธีการใช้งานเทรดฟิวเจอร์ในแอป Bitget กันนะครับแต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหากันผมอยากขอเพื่อนๆคนละ1 ไลค์และถ้าไม่รบกวนเกินไปก็อยากฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขั้นแรกเมื่อเข้ามาที่แอป Bitget ให้กดไปที่เมนูที่เขียนว่าฟิวเจอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงฟิวเจอร์กันหน่อยนะครับผมเทรดฟิวเจอร์เนี่ยจะแตกต่างกับการเทรดสปอตตรงที่ว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเราไม่ได้เทรดตัวสินทรัพย์นั้นมาจริงๆหมายถึงว่าเราไม่ได้ตัวของเหรียญที่เราเทรดมาจริงๆนะครับแต่ได้มาในรูปแบบของสัญญาแทนยกตัวอย่างเช่นการเทรดสปอตนะครับก็คือการที่ผมเนี่ยไปซื้อแก้วมาปกติเลยเหมือนซื้อขายของอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นฟิวเจอร์คือแทนที่ผมจะไปซื้อแก้วมาครับผมเนี่ยไปซื้อใบสัญญาของแก้วมาแทนทำให้เราไม่ต้องมีแก้วก็ได้แต่เราก็ยังสามารถที่จะนำใบสัญญาเนี่ยไปเทรดแทนตัวของแก้วได้นะครับผมและที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฟิวเจอร์เนี่ยเราสามารถที่จะทำกำไรได้แม้ว่าราคาของสินทรัพย์ตัวนั้นนะครับจะขึ้นหรือว่าลงก็ตามเพราะมูลค่ามาจากตัวสัญญาที่เราถือแทนที่จะเป็นมูลค่าของตัวสินทรัพย์นั้นนั่นเองนะครับผมส่วนรูปแบบการเทรดนั้นก็จะคล้ายๆกับการเทรดสปอตจะแตกต่างกันตรงที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะซื้อสัญญาฝั่งไหนก็คือฝั่งบายกับฝั่งเซลล์หรือจะเป็นลองกับช็อตนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าใครอยากรู้วิธีการเทรดฟิวเจอร์แบบละเอียดผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับสามารถตามไปดูกันได้ที่มุมขวาบนตรงนี้เลยนะครับส่วนรูปแบบการเปิดออเดอร์หลักๆนะครับจะคล้ายๆกับการเทรดสปอตเลยแต่จะมีรูปแบบหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Scale Order นั่นเอง Scale Order นะครับคืออะไรมันก็คือการที่เขาเนี่ยจะแบ่งการออกออเดอร์ของเรานะครับเป็นส่วนย่อยๆโดยให้เรานะครับกำหนดช่วงราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดนะครับสมมุติว่าตรงนี้ BTC นะครับอยู่ที่ราคา 17,900 USD นะครับผมจะตั้งราคาไปที่ 15,000 นะครับผมแล้วก็ช่วงสูงสุดคือ 16,000 USD นะครับตัวนี้ก็คือเราได้ทำการตั้งช่วงราคาที่เราต้องการจะใช้งาน Scale Order เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เขาก็จะให้เรากำหนดอีกนะครับว่าเราเนี่ยต้องการจะแบ่งซอยย่อยออเดอร์ในช่วงราคาตรงนี้นะครับเป็นกี่ออเดอร์โดยเราสามารถตั้งได้ตั้งแต่2ไปจนถึง50ออเดอร์นะครับผมในตัวอย่างนี้ผมก็จะตั้งเป็น10ละกัน10ออเดอร์แล้วในช่องตรงนี้นะครับก็คือช่องของราคานะครับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะใส่จำนวนเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับสมมุติใส่ไป100 BTC เลยสุดท้ายนะครับข้างล่างตัวนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการออกออเดอร์นั่นเองโดยจะมีด้วยกัน3รูปแบบก็คือแบบ flat คือการที่เขาเนี่ยจะแบ่งการซอยย่อยของออเดอร์นะครับให้เท่ากันในทุกๆส่วนนะครับสมมุติว่ามีอยู่10ส่วนเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกแต่ละส่วนให้มันราคาที่เท่ากันนะครับส่วนแบบที่2 ascending ในแบบนี้นะครับเขาจะเริ่มซอยนะครับจากจำนวนวอลลุ่มนะครับที่น้อยไปหาจำนวนวอลลุ่มที่มากนั่นเองนะครับส่วนแบบ descending ก็คือตรงกันข้ามกันจะเริ่มจากวอลลุ่มที่มากไปหาน้อยถ้ามันถึงตรงนี้อาจจะงงนะครับอาจจะมองภาพไม่ออกผมเปิดรูปตรงนี้ให้ดูดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนี่นะครับแบบแฟตก็คือเขาเนี่ยจะทำการแบ่งนะครับสมมุติเราเปิดซอยย่อยนะครับเป็น5ออเดอร์แล้วจำนวนเงินนะครับที่เราใส่ไปนะครับก็คือ100 BTC สมมุติเป็นเงิน100 บาทในแต่ละจุดตรงนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเงินนะครับจำนวนเท่าๆกันก็คืออันแรกนะครับ100 หาร 5นะครับก็จะได้20ใช่ไหมครับเขาก็จะวางตรงนี้20 อย่างนี้นะครับเท่ากันทุกอันเลยส่วนแบบ ascending นะครับนี่ก็คือว่าเขาเนี่ยจะเริ่มวางข้างล่างนะครับอันนี้มันเริ่มตั้งแต่น้อยอาจจะเป็นเริ่มตั้งแต่5นะครับผมแล้วก็เลื่อนขึ้นมา10 15 บาท20 บาท25 บาทอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะครับผมส่วน descending ก็กลับกันครับผมเริ่มจากเยอะสุดก่อนนะครับก็เป็น25 20 15 10แล้วก็5 บาทประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือรูปแบบของการเปิดแบบ scale order นั่นเองนะครับจะมีประโยชน์ในกรณีที่แบบว่านี่อย่างสมมุติอันนี้นะครับเราเนี่ยทำการซื้อนะครับที่ราคาถูกแล้วก็ต้องการที่จะไปขายตรงราคาแพงนะครับเขาก็จะค่อยๆทยอยซื้อนะครับจากราคาถูกสมมุติว่ายิ่งราคามันขึ้นสูงไปนะครับเราก็จะยิ่งได้กำไรแล้วก็มาซื้อตรงนี้สมมุติว่ามาซื้อตรงนี้ต่อราคาก็ขึ้นกลับไปอีกมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรามาถูกทางส่วนตรงนี้นะครับก็กลับกันอาจจะเป็นใช้สำหรับของฝั่งเซลล์นั่นเองส่วนตรงนี้ก็คือได้ทั้ง2รูปแบบเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการออเดอร์ที่วอลลุ่มเท่าๆกันนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เท่านี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีบัญชี Bitget แล้วต้องการที่จะเปิดบัญชีแล้วก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับหรือจะสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับพร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุดไปเลย 20% คำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ